มอด Weather Storm and Tornado Minecraft มอดนี้จะเพิ่มระบบสภาพอากาศแบบสมจริงไม่ว่าจะเป็นฝนตกพายุในทะเลทรายพายุหิมะพายุลูกเห็บและพายุทอร์นาโดแบบนี้เป็นต้นครับแต่พายุทอร์นาโดจะมีความอันตรายตอนที่เราเข้าไปใกล้มันครับถ้าเราเข้าไปใกล้รัศมีมันแล้วตัวเราก็จะโดนดูดเข้าไปในพายุครับและการวิ่งหนีมันจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับตอนที่เราเข้าไปในพายุแล้วจะมีปลาโลมาที่โดนพายุดูดมาด้วยลอยมาฟาดหน้าเราแบบนี้ครับจะมาทำไมหลายตัวเนี่ยและพายุที่อันตรายมากที่สุดก็คือพายุไฟครับลักษณะของพายุลูกนั้นจะมีไฟเข้ามาผสมด้วยซึ่งสีของพายุลูกนั้นดูน่ากลัวพอสมควรและถ้าเราโดนดูดเข้าไปในพายุลูกนั้นแล้วเราจะโดนไฟคลอกทันทีครับถ้าใครที่อยากดูคลิป10มอดเจ๋งๆที่คุณต้องลองใน Minecraft แล้วก็ตอนนี้สามารถเข้าไปดูหน้าช่องผมได้เลยนะกับ10มอดเจ๋งๆที่คุณต้องลอง